เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้แปลกกันนะคะต้นไม้ชนิดนี้แค่เราสัมผัสต้นใบของเขาก็จะหดงอเลยนะคะโดนมือเราไม่ได้เลยค่ะเมื่อเขาโดนมือเราเขาจะหดงอเข้าหากันเลยนะคะเป็นต้นไม้ที่แปลกมากเลยเพิ่งเจอต้นไม้ชนิดนี้นะคะดูโดนนิดเดียวเขาก็จะหดงอเข้าหากันเลยค่ะเป็นธรรมชาติที่แบบแปลกมากเลยต้นไม้ชนิดนี้ก็เป็นความแปลกของธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ